ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเจ้า Suzuki GD 110นะครับซึ่งเป็นพาหนะที่ผมใช้ขี่ไปทำงานเป็นประจำทุกวันนะครับออกจากตัวนี้มาก็ปลายปี58นะครับปีนี้ก็62นะครับก็3 ปีแล้ว3 ปีกว่าแล้วฮะเนี่ย Suzuki นะครับ GD 110นะครับนี่ครับรุ่นชัดเจนนะครับ GD 110 SU นะครับเจ้ารุ่นนี้เป็นรถ4 จังหวะนะครับแต่ว่ายังใช้คาบูอยู่นะครับไม่ใช่แค่หัวฉีดนะครับตัวนี้นะครับให้กำลังอยู่ที่113 cc นะครับอันนี้ไม่ใช่เดิมๆนะครับอันนี้ผมไปเปลี่ยนมาก็หลายอย่างอยู่นะครับเลยถ่ายมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับที่ผมแต่งนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแนวทางอะไรนะครับก็ชอบใจอะไรก็จับยัดใส่เปลี่ยนเลยนะครับอย่างล้อนี่ครับล้อหลังนี่ของผมนี่เป็นขอบ18นะครับขอบ18นะครับนี่สเปคมันอยู่ตรงนี้นะครับ110 90 18นะครับนี่ครับตอนที่ได้มานะครับทั้งหน้าทั้งหลังนี่ก็คนขายเขาขายอยู่ที่1,200นะครับทั้งยางทั้งขอบทั้งยางทั้งวงล้อนี่นะครับหน้าหลังนะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็น100แล้วก็90 19นะครับวงล้อข้างหน้าจะเป็นขอบ19 นิ้วนะครับหลังจากที่เปลี่ยนยางใหญ่แล้วสเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับจะใช้เดิมๆก็คงไม่ได้นะครับเดิมๆนี่จะเป็น14นะครับข้างหน้าข้างหน้าจะเป็น14ข้างหลังก็จะเป็น35นะครับแต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นข้างหลังนี่41นะครับข้างหน้าก็จะเป็น16นะครับสเตอร์หน้า16นะครับแล้วก็ต้องต่อตัวยืดสวิงอาร์มออกมานะครับ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วอันนี้สั่งซื้อจากเน็ตนะครับ550 บาทนะครับก็เขาเจาะรูมาให้3 รูนะครับก็คือเราก็เอาโชคมายึดที่รูนี้นะครับแต่นี้ผมเจียวเลยนะครับตรงนี้เจียวออกแล้วก็ยึดที่ตำแหน่งเดิมมันนะครับตำแหน่งเดิมอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้ายึดที่รูที่เขาให้มานี่ผมคิดว่าองศาของโชคมันจะเปลี่ยนไปนะครับก็เลยเจียวออกไปเลยนะครับแล้วก็ใช้รูเดิมของโชคเดิมนี่ยึดตรงนี้แทนนะครับที่เดิมมันส่วนโชคนี่ก็เป็นโชคของ Dream นะครับHonda Dream นะครับตัวนี้ไม่ใช่โชคเดิมของGD แล้วนะครับก็ความรู้สึกที่ได้หลังจากที่เปลี่ยนเป็นโชค Dream แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะครับนุ่มหนุบหนับเลยนะครับนิ่มมากนะครับแตกต่างจากโชคเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยครับส่วนโชคเดิม Dream รุ่นนี้นะครับตั้งแต่ปี38นะครับผมก็ไม่รู้ว่าโชคของ Dream รุ่นใหม่ๆนี่มันจะนุ่มหนุบหนับเหมือนของเดิมปีเก่าๆหรือเปล่านะครับสังเกตดูนะนี่คือเก่ามากนะครับจะมีที่ปรับสำหรับว่าตอนนี้ท่านขี่คนเดียวหรือซ้อน2นะครับถ้าซ้อน2ก็ต้องปรับมาทางนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ชัดเจนว่านั่ง2 คนนะครับส่วนผมนั่งคนเดียวผมปรับตรงนี้นะครับแล้วว่าผมก็ใส่ตัวดันโซ่ไปหน่อยหนึ่งนะครับที่จะตั้งโซ่ไว้ก็เลยต้องใช้ตัวดันโซ่นะครับส่วนขานี่หลังจากที่เปลี่ยนล้อใหญ่แล้วเนี่ยขาตั้งคู่ขาตั้งเอียงนี่ต้องต่อใหม่นะครับต่อให้ยาวขึ้นเพราะไม่งั้นตั้งไม่ได้นะครับถ้าตั้งปุ๊บล้อหลังจะติดพื้นเลยนะครับจะหมุนไม่ได้เลยนะครับเวลาจะล้างหรือหยอดน้ำมันโซ่ต่างๆจะลำบากนะครับก็เลยต้องไปต่อนะครับต่อขาตั้งคู่ขึ้นมานะครับให้ด้านเขาเชื่อมให้นะครับแล้วก็ท้ายนี่ของเดิมนี่ผมต้องตัดออกนะครับท้ายมันจะเป็นบางโคนพลาสติกตรงนี้นะครับก็เลยใช้วิธีตัดออกแล้วครับแล้วก็ข้อขยับป้ายทะเบียนขึ้นมาเจาะรูใหม่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่ก็เป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมของ GD จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ขยับขึ้นมานะครับขยับตำแหน่งขึ้นมานะครับขยับขึ้นมาให้ชิดมากที่สุดเลยนะครับเห็นว่าไฟเลี้ยวของเดิมเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับก็เลยต้องใช้ของเดิมนะครับเพราะว่าเราต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับส่วนตะแกรงหลังที่ท่านเห็นนี่ก็คือมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ไปเสริมเติมแต่งหรือทำเพิ่มนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ
ดีดนะครับเนี่ยเวลาฝนตกนี่ดีดนะครับเอาไม่อยู่นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ GD นี่อันนี้แบตครับแบตอยู่ตรงนี้นะครับแบตนี่จะเป็นแบตแบตน้ำอยู่นะครับแบบเติมน้ำกลั่นนะครับเนี่ยยังไม่ใช่แบตแห้งนะครับเพราะด้วยความที่ว่ารถรุ่นนี้ราคามันไม่แพงนะครับตัวที่ผมซื้อใหม่ๆก็อยู่ที่ 39,900 นะครับเห็นหลายๆท่านถามนะตอนแรกคิดว่ามันแพงนะครับเห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ถามนะครับว่ารถรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ตอนแรกเขาคิดว่ามันแพงนะครับพอรู้ว่ามันถูกนี่เสียดายแล้วครับถังน้ำมันนี่ 9.2 ลิตรนะครับเบาะนี่ผมก็ไปปาดลงนะครับเพราะว่าพอเปลี่ยนยางใหญ่ต่างๆมันสูงขึ้นครับเพราะว่าด้วยบอดี้ของคนขี่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็เลยต้องไปปาดเบาะลงมานะครับปาดเบาะลงมาเพื่อให้นั่งได้สบายนะครับแฮนด์นี่ก็ไม่ใช่แฮนด์เดิมนะครับแฮนด์นี่ผมสั่งซื้อทางเน็ตนะครับ250 บาทนะครับนี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกทรงอะไรนะครับเห็นบอกว่าเป็นทรงแท็กเกอร์นะครับอันนี้แฮนด์นะครับหลังจากที่เปลี่ยนแฮนด์เป็นทรงนี้แล้วขับขี่สบายขึ้นได้ดีขึ้นกว่าแฮนด์เดิมของ GD นะครับแฮนด์เดิมของ GD มันจะไม่มีแฮนด์บาร์ตรงนี้นะครับมันจะกว้างแล้วสูงนะครับส่วนกระจกนี่จะเป็นกระจกเดิมนะครับกระจกเดิมของ GD นะครับจะมองได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าไอแฮนด์ที่ผมสั่งจากเน็ตนี้มันจะแคบเข้ามานิดหนึ่งนะครับของเดิมจะยาวกว่านี้นะครับแล้วก็บางคนหน้านี่ผมก็หลังจากที่เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่แล้วนี่บางคนหน้าเดิมนี่ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะโดนนะครับตัวนี้จุดยึดมันนะครับเนี่ยจะสังเกตดูว่าเบียดนิดเดียวนะครับตัวนี้นี่ครับห่างเป็นมิลแล้วนะครับตัวนี้นิดเดียวนะครับด้วยความที่ว่าล้อหน้ามันใหญ่นะครับขอบ19นะครับตัวนี้อันนี้ดิสเบรกยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับจริงๆต้องเปลี่ยนเป็นดิสเบรกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดัมเบรกด้วยเป็นเบรกแบบเดิมนี้เอาไม่ค่อยอยู่นะครับหลังจากที่ล้อใหญ่แล้วมันมีแรงส่งเยอะนะครับเอาไม่ค่อยอยู่อันนี้ไฟเลี้ยวหน้านี่ผมเปลี่ยนนะครับเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็ไฟตัวนี้นะครับไฟ LED ตัวนี้สั่งซื้อจากทางเน็ตเหมือนกันครับข้างละ98 บาทนะครับอันนี้ก็ผ่านมาเป็นปี2 ปีแล้วยังไม่ขาดนะครับเนี่ยยังใช้ได้ปกตินะครับติดตู้หลอดนะครับข้างละ4 หลอดเนี่ยก็ทนดีครับสว่างมากนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปส่องหน้าคนอื่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็พยายามจะปรับลงให้ต่ำมากที่สุดให้ก้มมากที่สุดนะครับเพื่อจะได้ไม่ไปแยงตาชาวบ้านเขาส่วนไฟหน้านี่ไฟหน้าเดิมนะครับนี่ครับร่องรอยประสบการณ์นะครับนี่ฮะล้มมาแล้วนะครับเนี่ยบิวแตกแล้วครับก็ยังไม่ไปเปลี่ยนสักทีนะครับโคมไฟหน้าเดิมรู้สึกว่าเบิกศูนย์น่าจะอยู่ที่ประมาณ600นะครับตัวนี้นะครับ600นะครับมงคลนี่เป็นมงคลรถทั่วๆไปนะครับ250 บาทนะครับแล้วก็วิธียึดก็ใช้เหล็กรูนะครับยึดบนล่างนะครับก็แน่นดีนะครับไม่มีปัญหานะครับเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องนี้นะครับเรื่องดัมเบรกนี่ครับต้องหาวิธีเปลี่ยนเป็นดิสเบรกนะครับจะเอาอยู่นะครับนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับที่จะนำเสนออันนี้เป็นกระดูกงูเอามาใส่ขอบถังน้ำมันนะครับเห็นมันสวยดีนะครับนี่ก็สั่งซื้อมาทางเน็ตเหมือนกันครับ120 บาทนะครับเพราะว่าไอ้ถังน้ำมัน GD นี่มันจะมีขอบของมันอยู่นะครับเราสามารถที่จะเอากระดูกงูตัวนี้ซึ่งเห็นบอกว่าเป็นขอบของรถยนต์นะครับขอบประตูของรถยนต์นะครับมีประมาณ1 เมตรนะครับก็ใส่เข้าไปตามขอบนี่มันก็จะอยู่เป๊ะเลยนะครับสวยงามนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำมันนะครับตอนนี้ที่เราใช้อยู่นี่คือก๊อก1นะครับถ้าหมุนขึ้นมาข้างบนสุดจะเป็นก๊อก2นะครับก๊อก2นะครับถ้าหมุนไปตรงกลางนะครับกรณีที่เราจอดรถทิ้งไว้นานๆเป็นเดือนหรือหลายๆวันนี่ก็หมุนไว้ตรงกลางนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันลงขบูนะครับถ้าปกติก็คือต้องหมุนลงข้างล่างนะครับอันนี้คือกองน้ำมันนะครับกองน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เกียร์จะเป็นเกียร์โยงนะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์โยงนะครับนี่ครับโซ่นี่ผมต่อขึ้นมาประมาณ8-9 ข้อนะครับเพราะว่าหลังจากที่
ต่ออาร์มเอาไว้3 นิ้วเนี่ยโซ่ต้องต่อไปอีกนะครับ เพราะว่าโซ่เดิมๆที่ให้มาไม่พอแน่นอนนะครับนี่ครับจะเป็นคาบูหรือประหยัดนะครับรุ่นนี้นะครับประหยัดนะครับก็อยู่ที่ประมาณตามสเปคมันนะฮะอยู่ที่ประมาณ71 กิโลลิตรนะครับฝาถังน้ำมันนี่เปิดแล้วจะเด้งออกเลยนะครับ จะไม่มีอะไรยึดนะครับเนี่ยเยอะไม่มีนะครับเราจะล็อกก็กดลงเลยนะครับจะล็อกกึกนะครับจะล็อกเลยนะครับก็3 ปีกว่าตอนนี้ผมวิ่งไปที่ 35,000แล้วนะครับตอนนี้นะครับระยะทางวิ่งไปที่ 35,000แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ก็ร่องรอยประสบการณ์นะครับแตกไปแล้วนะครับล้มนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอนะครับในเรื่องของรถเนี่ยนะครับที่ใช้อยู่ทุกวันนะครับนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสำหรับท่านที่ชื่นชอบในด้านนี้นะครับหรืออาจจะมีรถรุ่นนี้อยู่และใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอันนี้ผมต้องปาดออกนะครับตัวนี้ที่เป็นเห็นเป็นรูๆนี่เมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมยังไม่ได้ยืดไอตัวอาร์มออกมา3 นิ้วตัวนี้ผมต้องปาดออกเพราะไม่งั้นเวลากระแทกเนี่ยล้อนี่มันจะขูดกับใต้ท้องมันนะครับเราเลยต้องปาดออกไปเลยนะครับเป็นรูโบนะครับตรงนั้นเนี่ยล้อใหญ่นี่รถจะอืดนะครับแต่ว่าพอได้ออกวิ่งแล้วก็ยังได้ความเร็ว80-90อยู่นะครับนี่คือบอกเล่าประสบการณ์ที่ได้ใช้เจ้านี้มาก็ย่างเข้า3 ปี 4 ปีแล้วนะครับบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับส่วนเบาะของรุ่นนี้เปิดไม่ได้นะครับเปิดด้วยกุญแจไม่ได้นะครับถ้าจะออกต้องเอาประแจน็อตเบอร์12นะครับหมุนออกซ้ายขวานะครับถึงจะสามารถโยกเบาะได้นะครับไม่สามารถที่จะยกออกได้ด้วยกุญแจเหมือนรุ่นทั่วไปนะครับ